สวัสดีค่ะวันนี้ในช่อง EVTV เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ Daylight Saving Time หรือเป็นภาษาไทยเรียกว่าเวลาออมแสงค่ะเวลาออมแสงคือการที่เราจะปรับนาฬิกาของเราไปข้างหน้า1 ชั่วโมงจะได้มีแสงอาทิตย์มากขึ้นในช่วงบ่ายค่ะเราจะใช้เวลาออมแสงในช่วงหน้าร้อนค่ะที่เอรินอ่านมามีเหตุผลหลายเหตุผลที่ใช้เวลาออมแสงค่ะแต่ในความคิดเห็นของเอรินรู้สึกว่าเป็นเพราะว่าคนชอบมีแสงอาทิตย์มากขึ้นตอนเย็นค่ะจะได้ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกค่ะคนที่คิดเรื่องเวลาออมแสงเป็นคนนิวซีแลนด์ชื่อจอร์จฮัดสันค่ะคิดเรื่องเวลาออมแสงในสมัยรัชกาลที่5ค่ะแต่ประเทศส่วนมากเริ่มจะใช้เวลาออมแสงในสมัยรัชกาลที่9ค่ะแคนาดาสหรัฐอเมริกาและยุโรปส่วนมากใช้เวลาออมแสงค่ะบางส่วนของอเมริกาใต้ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ใช้ด้วยค่ะส่วนมากประเทศที่ใช้เวลาออมแสงคือประเทศที่อยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้ค่ะประเทศเหล่านี้มีแสงอาทิตย์ในช่วงหน้าร้อนมากกว่าช่วงหน้าหนาวค่ะในช่วงหน้าร้อนมีแสงอาทิตย์มากกว่า12 ชั่วโมงต่อวันค่ะในประเทศที่ใกล้เส้นสูงสุดกลางวันกับกลางคืนมีความยาวเท่ากัน12 ชั่วโมงทั้งปีค่ะความยาวของกลางวันไม่เปลี่ยนแปลงอย่างประเทศที่เหนือหรือใต้เส้นสูงสุดค่ะประเทศที่ใกล้เส้นสูงสุดก็เลยไม่ต้องใช้เวลาออมแสงค่ะในสหรัฐอเมริกาเราปรับนาฬิกาตี2ในวันอาทิตย์ที่2ของเดือนมีนาทุกๆปีค่ะตอนตี2เราจะปรับนาฬิกาให้เป็นตี3ค่ะเราใช้เวลาออมแสงเป็นเวลาประมาณ7 เดือนจนถึงวันอาทิตย์แรกของเดือนพฤศจิกาค่ะแต่ในยุโรปออสเตรเลียและนิวซีแลนด์วันเริ่มต้นและวันสิ้นสุดของเวลาออมแสงต่างกับอเมริกาค่ะเอเรนบอกว่าเราจะปรับนาฬิกาของเราตอนตี2แต่จริงๆแล้วเอเรนจะไม่ตื่นขึ้นตอนตี2เอเรนจะรอทำตอนเช้าค่ะจริงๆแล้วนาฬิกาของโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์จะเปลี่ยนเวลาโดยอัตโนมัติแต่นาฬิกาของไมโครเวฟกับเตาอบแล้วก็นาฬิกาแขวนต้องปรับค่ะเรามีคำพูดเป็นภาษาอังกฤษที่ช่วยเราจำวิธีปรับนาฬิกาค่ะคือ spring forward fall back อันนี้ช่วยเราจำได้เพราะว่าคำว่า spring มี2 ความหมายค่ะคือ spring เป็นฤดูใบไม้ผลิคือช่วงเวลาที่เราจะเริ่มใช้เวลาออมแสงและมีอีกความหมายหนึ่งคือเหมือนกับกระโดดค่ะ spring forward ก็
ก็เลยหมายถึงกระโดดข้างหน้าค่ะหรือปรับนาฬิกาข้างหน้า1 ชั่วโมงค่ะแล้วก็คำว่า fall มี2 ความหมายเหมือนกันค่ะ fall แปลว่าฤดูใบไม้ร่วงค่ะคือช่วงเวลาที่เราจะไม่ใช้เวลาออนแสงแล้วก็อีกความหมายหนึ่งคือตกค่ะ fall back ก็เลยหมายถึงตกกลับค่ะหรือว่าให้ปรับนาฬิกากลับไป1 ชั่วโมงค่ะเอรินอยู่ในรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกาซึ่งอยู่ในเขตเวลา Mountain ค่ะถ้าเรากำลังใช้เวลามาตรฐานเวลาของเอรินต่างกับเวลาที่ไทย14 ชั่วโมงค่ะอย่างเช่น8 โมงเช้าวันจันทร์ที่ไทยเป็นเวลาไหนที่บ้านเอรินรู้ไหมคะเป็น6 โมงเย็นของวันอาทิตย์ค่ะแต่ถ้าใช้เวลาออมแสงอยู่หมายถึงว่าต่างกันแค่13 ชั่วโมงค่ะ8 โมงเช้าวันจันทร์ที่ไทยก็เลยเป็น1 ทุ่มวันอาทิตย์ที่บ้านเอรินค่ะข้อดีของเวลาออมแสงคือ 1. ประหยัดไฟฟ้าเพราะว่าไม่ต้องเปิดไฟตอนเย็นค่ะ 2. ลดจำนวนรถชนตอนเย็นเพราะว่ามีแสงอาทิตย์มากขึ้นค่ะ 3. คือเพิ่มเศรษฐกิจเพราะว่าคนออกไปช้อปปิ้งมากขึ้นตอนเย็นค่ะ 4. กระตุ้นให้คนออกกำลังกายมากขึ้นตอนเย็นค่ะข้อไม่ดีของเวลาออมแสงคือ 1. ความไม่สะดวกของการปรับนาฬิกา 2. ทำให้คนสูญเสียการนอนหลับ1 ชั่วโมงซึ่งบางทีเพิ่มจำนวนรถชนค่ะ 3. เพิ่มการใช้น้ำมันเพราะว่าคนจะออกไปข้างนอกแล้วก็ขับรถมากขึ้นค่ะตกลงแล้วคุณคิดว่าการใช้เวลาออมแสงเป็นความคิดที่ดีไหมคะเอเรนอยากรู้ความคิดเห็นของพวกคุณค่ะลงคอมเมนต์ได้ค่ะในประเทศที่ใกล้เส้นสูงสุดคน 2. ทำให้คนสูญเสียการนอนหลับ2. ทำให้คนสูญเสียการนอนหลับ1 ชั่วโมงขอบคุณที่ดูช่อง EVTV ค่ะขอให้เราสนุกสนานกับแสงอาทิตย์ของเราอย่างเต็มที่ค่ะโชคดีค่ะ